บอกบอกใครออกสื่อไม่ได้นี่แจ้งล่วงหน้านะครับ เพราะว่าลง YouTube แน่นอนเลยเออไม่ได้มีกระโชกมีกระโจนนั่งกันให้ลุงพลกินด้วย น้องกินไปด้วยน้องกินคนเดียวให้หมดเลยเอาไปด้วยกันนะ